สวัสดีตอนเช้าครับผม 오늘 하루 동안 우리와 함께 하시며 우리를 응원하실 하나님을 찬양합니다. เราขอนมัสการพระเจ้าผู้ทรงอยู่ด้วยกับเราแล้วก็เชียร์เราไปด้วยกันนะครับ 어제 네 개의 P워드에 대해서 우리가 시작을 했었습니다. เมื่อวานเราพูดถึง 4P ใช่ไหมครับเริ่ม P ตัวที่ 첫 번째는 바로 personal, 우리의 정체성이었습니다. 1 พูดถึงpersonhood นะครับพูดถึงอัตลักษณ์ในชีวิตของเรา 오늘은 우리가 priority, 우리의 우선순위 และ 어떻게 เราจะพูดถึงวันนี้คือ priority ก็คือเป็นอาการให้ความหรือการจัดลำดับความสำคัญ 우리가 섬기는 우리가 지금 하고 있는 사역의 정체성을 얘기하고자 하는 เรา 것입니다. กำลังพูดถึงหัวใจสำคัญของพันธกิจที่เราจะทำร่วมกันในการรับใช้พระเจ้า 내일과 모레는 또 내일 설명드리겠습니다. และในวันพรุ่งนี้ก็จะอธิบายเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับ 자, 오늘 priority. วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญนะครับ 여러분, 우리의 priority는 어디 있을까요? เราอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา 어제 말씀하고 연결을 시켜봅니다. 에베소 2장 20절 거기에 나오는 한 특별한 의미와 마태복음 5장 16절과 한번 연결을 시켜보겠습니다. ผมจะโยงจากเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10เมื่อวานนี้แล้วก็โยงมาถึงมัทธิวบทที่5ข้อที่16นะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า 하나님께서 우리를 특별히 만드셨습니다. 우리 예수 그리스도 안에서 우리를 새롭게 만드셨습니다. 선한 일을 하게 하기 위해서라고 พระว 말씀드렸었습니다. จนะของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้เราเห็นการดีเพื่อที่เราจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและจุดประสงค์สำคัญเพื่อเราจะออกไปทำการดีของพระองค์นั่นเอง 마태복음 5장 16절은 약간 다른 표현을 써가지고 조금 더 진보를 하고 있습니다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อที่16นะครับมีการอธิบายในมุมที่แตกต่างกันอยู่นิดหนึ่ง 그들이 우리의 착한 행위를 보고 하나님께 영광을 돌릴 수 있게 하라라고 말씀하고 พระ 계십니다. คัมภีร์บอกว่าเพื่อเราจะเห็นความดีเมื่อเห็นความดีที่ท่านท 사실 헬라어를 보면은 이 두 가지의 차이가 있습니다. ำมีความแตกต่างกันนะครับระหว่างการทำความดีในแบบที่ภาษากรีกแนะนำกับเรามี2ความหมายด้วยกันนะครับ 에베소 2장 10절에는 ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10นั้น 아가서스라고 하는 선한 일이라고 표현하는 그런 헬라어가 쓰여져 있고 여기에 착한 일에는 칼로스라고 하는 단어가 쓰여져 있습니다. การดีที่พูดถึงในพระธรรมเอเฟซัสใช้คำว่าอะคาทอสนะครับและในพระธรรมมัทธิวพูดถึงคาร์ลอสซึ่งแปลว่าความดี 이 두 가지를 구분하는 것은 굉장히 중요합니다. คำสองคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับและสำคัญมาก 왜 그러냐면 세상 사람들은 เพราะว่าคนในโลกทั่วไปเนี่ย 선한 것이 무엇인지 모릅니다. เพราะเขาไม่รู้ว่าการดีที่แท้จริงนั้นคืออะไรครับ 왜냐하면 선함이라고 하는 단어는 하나님의 기준에 의해서 결정이 되기 때문에 เพราะว่า 그렇습니다. การดีที่พูดถึงในพระคัมภีร์นี้ไม่ใช่การดีที่ทำโดยทั่วไป แต่เป็นการดีที่มาจากพระเจ้าต่างหาก 세상 사람들은 아름다운 것은 볼 수 있습니다. คนทั่วไปอาจจะเห็นการทำดีนะครับ 멋진 것도 알 수 있습니다. เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่งดงาม 그렇지만 어떤 것이 선한지는 알 수가 แต่ 없습니다. ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการดีคืออะไร 바로 여기에 차이가 있습니다. เพราะมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ 그래서 한번 이렇게 생각을 해봅니다. 거기에 차이가 있다. เราเห็นจากในสไลด์ของเรานะครับมีความแตกต่างกันอยู่ 이 두 개를 합쳐가지고 보면 이렇게 말할 수가 있을 것입니다. 거기에 신학적인 천천히 한 단계 단계씩 이동을 발견할 수가 있습니다. ในพระคัมภีร์ถ้าเราเอามาดูทีละตอนทีละท่อนมันจะสรุปได้อย่างนี้ครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ10และมัทธิวบทที่5ข้อ16เนี่ยไล่ออกมาเป็นสรุปได้อย่างนี้นะครับ 에베소 2장 10절에 따라서 하나님이 우리를 만드셨습니다. 선한 일을 할 수 있도록 만드셨고 그것을 계획하셨고 추진하고 계십니다. พระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10พระเจ้าสร้างเรามาอย่างดีทรงปั้นแต่งเราเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะออกไปทำการดีของพระองค์นั่นนะครับ 우리가 하나님의 그 계획하신 대로 살아가기 시작하면 변화를 경험하게 됩니다. และเมื่อเราดำเนินชีวิตตามการออกแบบหรือการเตรียมล่วงหน้าไว้ของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะพบสิ่งที่ดี 제가 아까 잠깐 언급을 안 하고 지나간 것이 있는데 헬라어에 보면은 호라오라고 그들이 우리의 착한 일을 보고라고 우리 성경에는 번역이 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงภาษากรีกนะครับที่อธิบายว่าให้เราทำการดีของพระเจ้า
본다는 게 본다는 건 아닙니다, 사실. ไม่ใช่แค่การมองและเห็นสิ่งที่ดีเท่านั้น 영어로 말하자면은 perceive하고 그다음에 understand 한다라고 하는 의미입니다. การที่เรามองในที่นี่มีความหมายสองคำนะครับคืออาจจะพูดถึงความได้เห็นแล้วก็ได้รู้จักด้วยหรือเข้าใจด้วย 그래서 우리가 하나님께서 우리로 하여금 선한 것을 할 수 있도록 지으셨고 그 일을 하게 하셨는데 나온 열매는 세상 사람들은 뭘 보냐면 선함을 보는 게 아니고 거기에 나와 있는 그들이 느낄 수 있는 것을 보는데 그것을 착한 일이라고 우리 성경에는 번역을 하고 있습니다. ว้าวยาวสักหน่อยนี่ No, I'm sorry. 죄송합니다. 너무 길어가지고 야. 짧게 해주세요. 예, 짧게 하겠습니다. 네. 자, 하나님께서 우리를 갖다가 선한 것을 할 수 있게 도우십니다. พระเจ้าทรงช่วยเราให้เราสามารถที่จะทำการดีได้ 우리가 그것을 근거로 해서 무엇을 합니다. และพระเจ้าบอกให้เรานำเราให้ทำอะไรบางอย่างนะเพื่อการดีนั้น 사람들은 그걸 보면서 뭘 볼까요? 우리가 한 그것을 통해서 그 안에 담겨 있는 것을 느낄 수가 있다라고 하는 겁니다. ผู้คนทั้งหลายเมื่อเห็นเราทำการดีเหล่านั้นเขาไม่ได้เห็นแค่การดีแต่เขาเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในจากการที่เราทำดีนั้นด้วย 거기에 선함과 착함의 차이가 있습니다. นั่นคือสิ่งที่แตกต่างระหว่างการทำความดีกับการทำการดีที่พระเจ้าให้ทำ 전 이렇게 말할 수가 있습니다. 우리는 무엇을 하던 간에 칼로스 세상 사람들이 보기에 착하고 멋지게 만들어야 한다는 겁니다. เวลาที่เราทำสิ่งที่ดีใช้คำว่า coloss ใช่ไหมที่แปลว่าการดีที่แปลว่าทำสิ่งดีเนี่ยคนทั่วไปเห็นสิ่งดีที่เราทำแต่เขาไม่ได้เห็นแค่สิ่งดีนะเขาเห็นผู้ที่ให้เราทำสิ่งดีนั้นคือพระเจ้าด้วย 세상 사람들은 돈을 벌기 위해서 최선을 다합니다. คนทั่วไปนะครับทำดีด้วยกันทำดีเพื่อจะได้เงินเพื่อจะได้ผลประโยชน์บางอย่าง 근데 질문은 바로 우리가 영혼을 얻기 위해서 최선을 다하고 있느냐라고 하는 질문입니다. คำถามก็คือว่าแล้วเราเองจะทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะนำคนสู่ความรอดหรือเปล่า 우리가 최선을 다할 때 사람들이 질문할 것입니다. คนทั่วไปจะถามคำถามเรานะครับว่า 왜 저들은 저렇게 저런 일에 최선을 다하느냐라고 ทำ 하는 ไม 질문만. เขาจึงทำสิ่งเหล่านี้กันอยู่ทำไมคริสเตียนทำไมคนของพระเจ้ายังทำสิ่งดีเหล่านี้อยู่ 바로 그게 그들이 perceive하고 이해하고 understand하는 그것을 만드는 것이죠. เพราะอะไรครับเพราะเรารู้เพราะเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นมาจากพระเจ้านั่นเอง 그런 일이 일어날 때 드디어 하나님께 영광을 돌리는 역사가 일어날 수 และ 있다는 เมื่อเรา 겁니다. ทำสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งที่ได้รับก็คือเราจะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับ 바로 그것이 아까 제가 말씀드린 아가서스라고 하는 선한 것과 칼로스라고 하는 착한 것의 차이입니다. นั่นคือความแตกต่างระหว่างอะคาทอสซึ่งเป็นการดีและคำว่าคาร์ลอสซึ่งเป็นการทำดีเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างนี้ครับ 오늘 이걸 얘기하면서 어제는 우리 개인의 정체성이라고 말할 수가 있었다고 그랬습니다. เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ในชีวิตของเรา 오늘은 우리가 하는 사역의 정체성을 생각을 해봅니다. วันนี้เราจะพูดถึงในขณะที่เราทำพันธกิจของพระเจ้าเนี่ยอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญหรือแก่นแท้ที่แท้จริงของเรา 교회가 뭐냐? 이런 질문을 던져봅니다. แล้วคิดจักคืออะไรครับ 교회는 두 가지로 생각해 볼 수 있습니다. 그러니까 그 근본 가장 에센스라고 하는 곳에서 우리는 존재 그리고 우리는 또 보냄을 받았다라고 하는 사명이라고 하는 것 씌워졌다. 이 두 가지가 함께 존재합니다. เราอาจจะพูดถึงนะครับคริสตจักรถูกเรียกจากพระเจ้านะครับแล้วก็ให้เรารับใช้พระองค์ 그래서 마태복음에서도 분명히 합니다. ในพระธรรมมัทธิวได้พูดอย่างชัดเจนนะ 22장에 보면은 나- 소위 말하는 대계명이라는 것이 나옵니다. ในบทที่มัทธิวบทที่ 22 นะครับได้พูดถึงพระมหาบัญญัติอันยิ่งใหญ่นะพระบัญญัติอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 구약 전체를 갖다가 요약해달라고 말씀하셨을 때 예수님께서는 답하십니다. ถ้ามีคนถามว่าแล้วพระองค์เจ้าข้าในบัญญัติในพระคัมภีร์เดิมทั้งหมดเนี่ยสรุปได้เป็นอย่างไรพระเยซูได้สรุปบอกกับเขาอย่างนี้ว่า 너의 하나님을 너의 마음과 생명과 뜻을 다해서 사랑하라라고 말씀하십니다. บอกว่าให้รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด 네 이웃을 네 몸과 같이 사랑하라고 말씀하십니다. และให้รักเพื่อนบ้านเช่นเดียวกับที่รักตนเอง 반복되는 단어가 뭡니까? 사랑입니다. คือถ้าสรุปง่ายๆก็คือให้แสดงออกถึงความรักนั่นเอง 그렇기 때문에 교회의 존재는 바로 뭐냐면은 사랑 공동체라고 하는 겁니다. แท้จริงแล้วเหตุผลของการดำรงอยู่ของคริสตจักรหรือความหมายที่แท้จริงของคริสตจักรก็คือการสร้างชุมนุมสัมพันธ์หรือความรักที่อยู่ในคนของพระเจ้านะครับ 이것을 기억하는 건 굉장히 중요합니다. สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องจดจำสิ่งนี้เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 왜냐하면 교회는
프로그램이 될 수가 없기 때문입니다. เพราะว่าคริสตจักรไม่สามารถจะเป็นเพียงแค่การจัดรายการในการนมัสการที่ในวัน 그래서 อาทิตย์ 이렇게 เท่านั้น 말할 수 있습니다. 교회는 커뮤니티 오브 러브다. 바로 사랑 공동체라는 걸 분명히 우리가 인식을 해야 됩니다. เพราะว่าแท้จริงคริสตจักรเป็นเรียกว่าดำรงอยู่เพราะสัมพันธ์รักหรือมีความรักที่เกี่ยวพันผูกพันกันนั่นเอง 그렇지만 거기에 머물러서는 안 됩니다. ไม่ได้ดูเพียงเท่านั้น 마태복음 28장에 보면은 대계명의 22장의 대계명에 대해서 대사명이 나옵니다. และในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 นะครับก็ได้บอกกับเราถึงพระมหาบัญชาของพระเจ้า 흐름상으로 바로 왜 그런 사랑 공동체가 되어야 되느냐, 사랑 공동체의 궁극적인 것은 바로 대사명에 있다는 것을 갖다 순수상으로 분명히 보여줍니다. เพราะอะไรที่พระเจ้าต้องบอกให้รักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดความคิดสุดกำลัง เพราะว่าจะเกิดความรักที่อยู่ในชุมชนของพระเจ้าส่งต่อไปยังอะไรครับ พระมหาบัญชาของพระเจ้าที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐนั่นเอง 교회가 사랑 공동체지만 그 자체가 너무 좋기 때문에 여기에 그대로 있는다? 절대 아닙니다. เพราะจริงๆไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรารักกันอยู่ในโบสถ์ดูแลกันอยู่ในโบสถ์เท่านั้นอยู่เพียงเท่านี้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ไม่ได้นะครับ 교회는 바로 보내는 공동체가 돼야 됩니다. แท้จริงแล้วเครียดจากความหมายใจคือต้องเป็นคนที่ถูกส่งออกไป 그래서 커뮤니티 오브 러브라면 이제는 샌딩 커뮤니티가 되어야 된다는 것이죠. เป็นสายสัมพันธ์แห่งรักที่พูดถึงนี้ก็หมายถึงการส่งออกไปเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ 그렇기 때문에 윌리엄 템플이라고 하는 굉장히 중요한 한 신학자의 말이 있습니다. ในวิลเลียมแทมเพิลนะครับได้บอกถึงข้อความบางข้อความที่มีความหมายที่สำคัญมาก 교회가 뭐냐면은 이 세상의 모든 조직은 다 회원을 위해서 존재합니다. คริสตจักรเป็นองค์กรเดียวที่ดำรงอยู่เพื่อประโยชน์ของสมาชิกในคริสตจักร 칸트리 클럽도 칸트리 클럽의 회원들을 위한 클럽입니다. ในสโมสรต่างๆในสมาคมต่างๆ ก็ดำรงอยู่เพื่อจะสนับสนุนหรือบริการให้กับคนในสมาคมนั้น 이 세상의 모든 조직은 바로 거기에 있는 회원들의 유익을 위해서 존재합니다. แท้จริงแล้วคนในสมาคมหรือว่าคนในบริษัทต่างๆใช่ไหมเขาได้รับประโยชน์จากสมาชิก 거기에 유일한 예배가 있습니다. และสิ่งที่มีเหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับ 그게 바로 교회입니다. แต่สิ่งที่แตกต่างไปที่สุดเลยก็คือคริสตจักรครับ 그래서 윌리엄 템플은 이렇게 얘기합니다. 교회만이 인간에 존재하는 모든 조직 중에서 유일하게 비회원의 혜택을 위해서 존재한다. วิลเลียมแทมเพิลจึงบอกว่าแท้จริงคริสตจักรเป็นองค์กรเดียว ที่แตกต่างจากสมาคม แตกต่างจากบรรดาบริษัทต่างๆ ที่เอาประโยชน์จากสมาชิก แต่คริสตจักรเท่านั้นที่อำนวยประโยชน์นั้นแก่สมาชิก 이 두 가지가 우리 가운데 균형 있게 다가가야 되는 것이죠. มีสองอย่างที่สำคัญนะครับที่อยากจะอธิบายให้ฟัง 그럼 이게 무슨 의미를 우리한테 주고 있을까요? แล้วมีความหมายอะไรที่เกี่ยวข้องอะไรกับเราล่ะครับ 결국 뭐냐면은 우리가 무엇을 하든 간에 양손 접근을 해야 된다라고 하는 겁니다. มีสองมือนะครับที่เราจะต้องก้าวไปพร้อมกันกับสองมือนี้ 하나님이 두 손을 주셨어요. พระเจ้าประทานสองมือให้กับเราใช่ไหมมือสองข้างให้กับเราใช่ไหมครับ 한쪽에는 뭐가 필요합니까? 사랑이 필요합니다. 또 다른 한쪽에는 바로 사명, 선교가 필요하다는 것이죠. มือข้างหนึ่งถือความรักของพระเจ้า มืออีกข้างหนึ่งถือพันธกิจหรือว่าถือข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไป 그래서 무엇을 하던 간에 상관이 없습니다. 사랑이 있어야 됩니다. 그리고 뭐가 있었냐면 바로 선교, 전도, 이 가스펠이 있어야 된다는 것이죠. ในมือข้างหนึ่งแน่นอนครับเราจะต้องมีความรักจะต้องออกไปด้วยความรักในขณะเดียวกันมือข้างหนึ่งเราจะต้องถือพันธกิจจะต้องถือข่าวประเสริฐออกไปด้วย 우리 가운데 차이가 있다면은 어느 쪽에 더 강조를 하고 있느냐는 차이밖에 없을 겁니다. พวกเราอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าเราถือมือข้างไหนสำคัญกว่ากัน CC는 선교에 초점을 맞추기 때문에 후자의 초점을 많이 맞추고 있습니다. 바로 복음을 들고 나가야 된다는 데 초점을 맞추고 있습니다. เพราะใน CCC หรือแคมปัสนะครับแคมปัสครูเสดเนี่ยให้ความสำคัญกับการถือข่าวประเสริฐที่จะออกไป 그렇다고 사랑을 무시하는 건 절대 아닙니다. และไม่ได้เป็นการที่จะละเลยในเรื่องของความรักนะครับ 연말에는 금식 기도를 하고 나서 금식 기도 때 마지막 때에 헌금에서 그걸 모아가지고 어려운 나라를 돕는 일을 계속하고 있습니다. พวกเราเองนะครับพอเวลาถึงเวลาที่จะต้องถืออดอาหารถือศีลอดนะเราถือศีลอดก็จริงแต่เราถวายนะครับ เมื่อเราถวายเสร็จเอาเงินถวายนั้นเนี่ยไปสนับสนุนช่วยเหลือคนยากจนจำนวนมาก 작년 말에도
바로 베트남에서 홍수 때문에 어려운 일이 일어났다는 얘기를 듣고 학생들이 금식기도 때 헌금을 모았습니다. เมื่อปีที่ผ่านมานะครับที่เวียดนามได้ยินว่ามีน้ำท่วมที่เวียดนามรุนแรงมากเลยนะครับ 그래서 ที่อนุชนวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยเขาก็จัดอดอาหารอธิษฐาน แต่ก็รวบรวมเงินถวายได้และนำเงินถวายเนี่ยไปช่วยเหลือที่ประเทศเวียดนามด้วย 그래서 그걸 끝나고 나서 5만 불을 모아가지고 베트남에 전달을 했습니다. ก็โอมันบุญก็ประมาณ 500,000 เหรียญนะครับที่รวบรวมกันได้และเอาเงินเนี้ยไปช่วยเหลือที่ประเทศเวียดนาม 왜냐하면 사명을 강조하고 복음을 강조하지만 동시에 사랑으로 균형을 찾고자 노력을 하고 있습니다. แม้เราจะให้ความสำคัญกับการประกาศข่าวประเสริฐก็จริงอยู่แต่ในมือข้างขวาที่เราจะต้องเปี่ยมด้วยความรักก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกัน 자, 그런 가운데서 우리 CC 같은 경우에는 이 복음을 강조하다 보니까 굉장히 중요한 철학이 그 안에 신학적인 배경이 한 구절에 담겨 있습니다. มีสิ่งที่เป็นเหมือนกับปรัชญาหรือเป็นความนิยมสำคัญที่อยู่ในองค์กรของเรานะครับอยู่คำหนึ่ง 저희의 모든 것을 결정하는 가장 중요한 개념이 여기에 담겨 있습니다. และมีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่ซ่อนหัวใจสำคัญขององค์กรของเราอยู่ 사도 바울의 마지막 편지이며 그 편지의 거의 끝부분에 있는 가장 중요한 말씀 중에 하나입니다. ในจดหมายของท่านอาจารย์เปาโลเป็นเล่มสุดท้าย และในเล่มนี้อยู่บทท้ายๆของเล่มนะครับได้บันทึกไว้อย่างนี้ 디모데후서 4장 2절 พระ 말씀입니다. ธรรม2ทิโมธีนะครับบทที่4ข้อที่2นะ 근데 거기에 보면 이런 말씀을 합니다. พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่า 너는 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지라고 우리 한국 성경에는 번역이 되어 있습니다. พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าจงประกาศพระวจนะของพระเจ้าทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสนะครับ 각 나라의 번역은 약간씩 차이가 있을 겁니다. ในแต่ละประเทศอาจจะมีการแปลที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ 왜냐하면 거기에 쓰여진 헬라어가 굉장히 독특한 헬라어 두 개를 쓰고 있습니다. มีคำภาษากรีกที่มีคำพิเศษอยู่นะครับมีความหมายพิเศษอยู่2คำด้วยกัน 대부분 카이로스라고 하는 헬라어 단어는 아실 겁니다. และหลายคนที่นี่อาจจะรู้ว่าภาษากรีกคำว่าไครอสแปลว่าอะไรใช่ไหม 정해진 시간, 기회라고 하는 의미로 번역을 합니다. ไครอสอาจแปลว่าเวลาที่จัดเตรียมอยู่เป็นเวลาที่พิเศษ 근데 여기에 보면은 때를 어떤지를 갖다가 유카리오스 그렇기 때문에 좋은 유라고 하는 건 좋다는 의미입니다. 좋은 기회나 ครับจะมีคำข้างหน้าคำว่าไครอสใส่ลงไปเช่นอิลไครอสหรือคำว่าเอไครอสเนี่ยให้ความหมายที่เปลี่ยนแปลงออกไปสักหน่อยหนึ่งหมายถึงในฤดูกาลหรือนอกฤดูกาล 그다음에 아는 뭐냐면은 부정할 때 쓰는 겁니다. 답변 그만. 아카리오스는 그러니까 좋은 기회가 아니거나라고 하는 의미입니다. พระคัมภีร์บอกว่าอาไครอสเนี่ยมีความหมายว่าแม้จะไม่อยู่ในฤดูกาลก็ตาม 이게 무슨 말일까요? มีความหมายว่ายังไงครับ 전 이렇게 생각을 해봅니다. 거기에 담겨 있는 의미는 바로 이것이다. ผมคิดว่ามีความหมายที่ซ่อนอยู่อย่างนี้นะครับ 우리가 말씀을 전하거나 하나님의 말씀을 전달하려고 할 때 우리의 느낌상으로 이건 좋은 시간이 아니네라고 하는 생각에 의존하지 말라라고 하는 겁니다. มันไม่ใช่เวลาตามความเหมาะสมตามความรู้สึกของเรา 우리의 생각하기에 우리의 타이밍이라고 하는 것이 우리의 행동을 갖다가 결정할 수가 없습니다. ไม่สามารถจะตัดสินใจได้ตามจังหวะเวลาหรือมุมมองที่เราเห็นว่าเหมาะสม 우리의 행동의 결정은 하나님의 말씀에 순종하는 거에 초점이 있습니다. แท้จริงแล้วหัวใจสำคัญในการที่เราจะเคลื่อนต่อไปไม่ใช่อยู่ที่ความเหมาะสมแต่อยู่ที่การเชื่อฟังครับ 그렇기 때문에 복음을 전한다는 것은 단순한 우리의 느낌이라든가 무드라든가 상황에 결정이 되지 않습니다. เพราะฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐจึงไม่ได้อยู่ที่การดูว่าเขาตอบสนองยังไงอารมณ์เป็นยังไงหรือสถานการณ์ไหน 하나님께서 우리한테 그걸 하라고 하신 그 부르심의 모든 것이 결정이 됩니다. แท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเสียงเรียกตามพระมหาบัญชาที่พระเจ้าสั่งให้เราออกไปประกาศข่าวประเสริฐต่างหาก 자, 여기에 오해가 있을 수 있습니다. เราอาจจะพูดอย่างนี้ได้ว่า 그렇기 때문에 마구잡이로 아무렇게 나가서 전하라 그 말씀은 전혀 아닙니다. บางคนเข้าใจผิดคิดว่าประกาศไปเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรต่างๆเลย 엄청난 고민과 노력이 그 선제돼야 된다. 먼저 있어야 한다는 겁니다. บางคนเข้าใจผิดไปอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วความสิ่งที่ถูกต้องคือเราต้องตั้งใจมุ่งมั่นและแสวงหาหนทางที่จะประกาศข่าวประเสริฐกับพวกเขาอย่างถูกต้อง 그 디모데후서 4장 2절은 우리로 하여금 결국은 우리의 마음의 마인셋
우리의 마음의 태도를 결정하게 됩니다. เพราะฉะนั้นในพระธรรม2ทิโมธีบทที่4ข้อที่2จึงเป็นสิ่งที่บอกเราถึงการจัดการกับ mindset หรือความคิดข้างในของเราให้ดี 그래서 이런 질문을 할 수가 있습니다. 지금 상황이 그걸 하기에 아주 힘든데 어떻게 하지? บางครั้งเราอาจจะตั้งคำถามว่าโอ้โหจะประกาศกันตอนนี้หรือจะทำการของพระองค์ตอนนี้เหรอมันดูยากเหลือเกิน 내가 하기에 너무너무 힘든데 어떻게 하지라는 질문을 할 수 있습니다. เราอาจจะถามแล้วผมจะทำได้ยังไงตอนนี้สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยเลย 좀 한 가지를 분명히 알아야 되는 것은 바로 뭐냐면 완벽한 상황은 절대로 일어나지 않고 일어날지라도 잠시 존재하고 없어집니다. ผมอยากจะบอกความจริงแก่ทุกท่านอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ที่แบบสมบูรณ์แบบเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับต่อให้มีอยู่จริงมันก็เพียงแค่สั้นๆเท่านั้นเอง 우리가 보기에 완벽한 시간이라고 하는 것은 결국적으로 존재하지 않는다라고 우리는 가정해야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราเองนะครับไม่ต้องรอให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยเตรียมเหมาะสมแล้วจัดเตรียมดีอยู่แล้วหรือพร้อมอยู่แล้ว 혹시 제가 질문을 던져보겠습니다. ผมอยากจะลองถามเราดูนะครับว่า 노벨상이 어떤 근거로 어떤 요소에 무엇 때문에 주는지 혹시 그거에 관심을 가지고 계시나요? พี่น้องเคยทราบไหมว่าจริงๆเขาใช้เกณฑ์อะไร ในการตัดสินที่จะให้รางวัลโนเบลกับคนที่มีความสามารถเหล่านั้นนะครับเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรครับ 작년 노벨상에 특별히 경제학상을 받은 분들의 공통적인 주제를 가지고 저는 굉장히 마음이 뜨거워졌었습니다. ในการให้รางวัลโนเบลปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับโนเบลด้านเศรษฐศาสตร์มีความเหมือนกันในบางอย่างที่น่าสนใจและผมเองประทับใจในทัศนะหรือมุมมองนั้นมาก 세 분이 공동 수상을 합니다. มี3 คนนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ 한 분은 프랑스에 있고 한 분은 바로 시카고 노스웨스턴에 있고 한 분은 브라운 로드 아일랜드에 있는 그 세 학자가 공통적인 건 뭐였냐면 바로 creative destruction 창조적 파괴라는 것이었습니다. มีนักวิชาการ3 ท่านด้วยกันที่ได้รางวัลนี้นะครับคนหนึ่งอยู่ที่ชิคาโกคนหนึ่งนะครับอยู่ที่ฝรั่งเศสและคนหนึ่งเนี่ยกำลังอยู่อีกคนหนึ่งผมไม่แน่ใจที่ไหนนะครับแต่ว่าเขามีหลักการเดียวกันคือเขาพูดถึง creation destruction หรือแปลว่าการทำลายเชิงสร้างสรรค์นะครับ 그들이 던졌던 가장 중요한 질문은 왜 어떤 사회는 지속적으로 발전하는데 어떤 사회는 정체되어 있느냐라고 하는 데서 답을 찾고자 한 것이었습니다. สิ่งที่เขาเห็นมีเหมือนกันเลยก็คือว่าเอ๊ะทำไมในบางที่เนี่ย 바로 ทำไม 그것을 เขา 갖다 รุ่งเรืองจังเลยแต่ในบางที่เนี่ยกลับชะงักงันอยู่ 그것을 역사적으로 연구하고 그 이유를 찾은 것이 바로 그것에 근거해서 그 세 사람을 갖다가 노벨 경제학상을 주기로 결정한 และ 겁니다. ทั้ง3 คนได้ทำการวิจัยนะครับด้วยการที่ไปดูว่าจริงๆแล้วได้ทำประวัติศาสตร์เป็นยังไง และในกระบวนการที่พวกเขาในแต่ละสังคมเป็นยังไงบ้าง และได้นำเอาบทสรุปนะครับออกมา แล้วก็ยื่นเสนอไปได้รับรางวัลโนเบลนะครับ 거기에 가장 핵심은 바로 성장이라고 하는 것은 안정과 유지에서 결코 일어나지 않는다는 겁니다. หลักการสำคัญที่ทั้ง3 คนได้เหมือนกันเลย ก็คือว่าการเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากการมั่นคงหรือรักษาสภาพเดิมให้อยู่ต่อไปนะครับ 성장은 파괴하고 디스트럽트하고 그 다음에 변화를 통해서 일어난다는 게 거기에 가장 핵심이었습니다. คือหัวใจสำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่การรักษาสภาพเดิมๆให้คงอยู่แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการรื้อระบบเดิมออกมาแล้วก้าวเข้าสู่การพัฒนาขึ้น 그게 오스트리아의 경제학자인 조제프 슈페터라고 하는 사람의 가장 중요한 และ 개념이었습니다. นั่นเป็นหัวใจสำคัญนะครับของคุณโจเซฟนะครับที่ได้รับรางวัลโนเบลนี้ 저는 지속적으로 우리한테 질문을 던져야 됩니다. บางทีเราอาจจะเป็นจะต้องตั้งคำถามในความคิดของเรา 우리는 지금까지 해오던 방법대로 계속 하고 있느냐? เรากำลังใช้วิธีการแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า 아니면 변하는 세상 속에서 가장 좋은 방법으로 이것을 깨버리고 새로운 것을 시도하느냐라고 하는 หรื 질문입니다. อเรากำลังเปลี่ยนแปลงในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเรากำลังค้นหาวิธีการต่างๆ เพื่อจะรับมือกับสถานการณ์หลังๆเหล่านั้นได้ 한번 그 눈으로 성경을 보시기 바랍니다. 성경 전체가 바로 창조적 파괴라고 하는 원칙으로 가르침이 있습니다. และถ้าเราดูนะครับในพระคัมภีร์ค้นดูในพระคัมภีร์เราพบความคิดเดียวกันนี้ในพูดถึงเรื่องของการสร้าง 하나님의 나라가 창조적 파괴로 이루어집니다. และพระเจ้านะครับได้พูดถึงการเริ่มต้นสร้างและนำไปสู่เรียกว่าการทำลาย
바로 예수 그리스도가 십자가에서 돌아가셨고 죽음을 통하여서 부활이라고 하는 완전히 다른 형태가 되죠. เราเห็นอะไรไหมครับพอในไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์นะครับไปจนถึงการที่พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตาย 옛사람이 새 사람이 되는 것도 창조적 파괴입니다. และจากคนที่เป็นคนเดิมนะครับกลับกลายเป็นคนใหม่สิ่งเดิมกลับกลายเป็นสิ่งใหม่ 모든 것이 깨질 때만이 새로운 것이 만들어질 수가 있습니다. ทุกสิ่งครับจะต้องเรียกว่าแตกสลายไปก่อนจึงจะเริ่มต้นสร้างขึ้นมาใหม่ได้ 씨앗도 땅에 심겨서 죽어야지만 그것이 마지막에 열매로 이어집니다. เมล็ดพันธุ์ก็เช่นเดียวกันเมื่อหว่านลงไปในดินมันก็ต้องเปื่อยเน่าก่อนมันจึงจะสามารถเติบโตขึ้นมาได้ 창조적 파괴만이 변화를 일으킬 수 있다는 것이죠. และนี่แหละครับคือหลักการแห่งการทรงสร้างของพระเจ้านั่นเอง 전 그래서 늘 기억하고자 합니다. ผมจำบางอย่างได้เสมอเลยนะครับ 우리 사역을 하는 데서 가장 커다란 위험은 단순한 실패가 아닙니다. จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้งานรับใช้พระเจ้าของเราและเป็นอันตรายที่สุดในงานรับใช้พระเจ้าของเราไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ 핍박도 아닙니다. ไม่ใช่การถูกข่มเหงนะครับ 그냥 우리가 하고 있는 것에 안주하고 변화를 거부하는 것입니다. คือการที่เรายึดอยู่กับบางอย่างเสมอและไม่ยอมเปลี่ยนต่างหาก 그러면 어제 말씀드렸죠. 하나님 우리 가운데 지금도 이 순간에도 역사하고 계십니다. พระเจ้าเมื่อวานเราคุยกันแล้วใช่ไหมว่าพระเจ้าทำการของพระองค์ไม่ใช่ในอดีตเท่านั้นแต่แม้แต่ณวันนี้พระเจ้าก็กำลังทำการอยู่ท่ามกลางเรา 그러면 이 때를 얻든지 못 얻든지 말씀을 전파하라랑 창조적 파괴라고 하는 이 두 개념을 어떻게 연결할 수 있을까요? แล้วเรื่องที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่เราจะประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวอะไรกับบริบทตอนนี้ 어떻게 우리의 삶에 있어서 지속적으로 때를 얻든지 못 얻든지 이 일을 지속해 갈 수 있을까요? 라는 질문입니다. คำถามที่ว่าแล้วเราจะสามารถประกาศทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสนั้นได้อย่างไร 중요한 것은 바로 สิ่งที่สำคัญ 우리가 ก็คือว่า 창조적으로 진보하고 있는 전진하고 있느냐라고 하는 질문입니다. คำถามก็คือพวกเรากำลังมองหาความคิดสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆอยู่เพื่อจะเริ่มต้นสิ่งใหม่นั้นหรือเปล่า 그게 지금 한국 CC에 우리 한국 CC에서는 지속적으로 우리 팀들은 이걸 가지고 계속 고민을 하고 있습니다. เพราะฉะนั้นในคณะกุศลที่ประเทศเกาหลีนะครับจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ 매년 새로운 것을 시작하면서 저의 처음 메시지는 동일합니다. และเราจะทุกปีนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆใครที่มีไอเดียใหม่ๆมาครับเราจะเริ่มต้นสิ่งนั้นด้วยกัน 우리가 새해를 시작하면서 작년에 해왔기 때문에 하는 거 있는가 돌아보자. 새로운 변화된 세상 속에 어떻게 새롭게 접근할 것이냐를 도전해 봅니다. เราจะท้าทายพี่น้องของเราท้าทายทีมงานของเราว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปแล้วบ้างและปีหน้าเราจะมีสิ่งใหม่อะไรที่เราจะทำด้วยกันได้อีก 새로운 것을 찾아내야 된다는 것이죠. เพราะฉะนั้นเรามีหัวใจที่อยากจะค้นหาว่าวิธีการใหม่ๆคืออะไรบ้าง 여기에 리더의 역할이 중요합니다. และนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่ผู้นำที่เรานั่งอยู่ที่เนี่ยจะต้องตระหนักเสมอ 여러분이 어떤 사역의 사이즈의 크고 작건을 떠나서 그 리더는 지속적으로 이 메시지를 반복해야 됩니다. ไม่ว่าองค์กรที่เรารับใช้อยู่จะใหญ่หรือจะเล็กแค่ไหนนะครับแต่หัวใจของผู้นำของพระเจ้าเนี่ยจะต้องมีหัวใจนี้อยู่ด้วยกัน 우리가 안주하고 있느냐? 아니면은 지속적으로 우리가 했던 것을 깨면서 앞으로 변화를 일으키고 나아가려고 하는 창조적이어야 되는 그런 의지가 있느냐라는 질문입니다. เรากำลังนั่งอยู่เฉยๆรอให้มันโตไปเองหรือว่าเรากำลังก้าวไปสู่ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็พัฒนาคนของเราให้เติบโตยิ่งขึ้นนะ 사역을 하면서 늘 이런 질문을 던집니다. 우리가 내가 외국어를 잘 못하는데 한국 사람들 잘 영어도 못하고 언어도 잘 못합니다. 근데 어떻게 전도할까? 그런 질문을 합니다. มีบางคนเขาถามว่าโอ๊ยผมจะประกาศคนต่างชาติได้ยังไงผมพูดภาษาอื่นก็ไม่เป็นผมจะสามารถสื่อสารข่าวประเสริฐกับพวกเขาได้ยังไงหลายครั้งเราก็ตั้งคำถามอย่างนี้ 오래전에 저희가 만든 것은 바로 뭐냐면은 우리가 언어를 갖다가 거의 30개 정도를 이걸 만듭니다. ในบรรดางานที่เราทำนะครับ30 กว่างานเนี่ยหนึ่งในนั้นที่เรากำลังทำคือทำสิ่งนี้นะครับ 오늘 태국 걸 가져왔는데 만약 한국에서 태국 분을 만나면 이걸 보여주게 돼 있습니다. แล้วก็แม้ว่าจะเป็นคนเกาหลีแต่อยากจะประกาศกับคนไทยเนี่ยเขาก็สามารถโชว์สิ่งนี้ให้คนไทยมองแล้วก็ดูได้ 한번 보시기 바랍니다. ลองดูด้วยกันนะครับ 내
มีกฎทางธรรมชาติที่อยู่ในโลกของเราตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกจนดวงจันทร์ได้โผล่ขึ้นมาและดวงดาวกำลังส่องแสงอยู่บนฟากฟ้าโลกและดาวเคราะห์ต่างหมุนไปสายน้ำได้พุ่งขึ้นและไหลไปตามลำธารไปยังแม่น้ำและไปสิ้นสุดลงที่ทะเลเมื่อลมหนาวผ่านพ้นไปฤดูใบไม้ผลิได้เข้ามาพร้อมกับดอกไม้ที่บานสะพรั่งเราได้เห็นกฎทางกายภาพเหล่านี้ในธรรมชาตินอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ยังมีกฎฝ่ายวิญญาณระหว่างพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกกับชีวิตของมนุษย์ด้วยเช่นกันพระเจ้าทรงรักท่านและทรงมีแผนการอันประเสริฐยิ่งสำหรับชีวิตของท่านแต่ทำไมเล่าคนส่วนมากจึงยังไม่ได้พบกับชีวิตที่ครบบริบูรณ์นี้มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและถูกตัดขาดจากพระเจ้าดังนั้นจึงไม่สามารถรู้และพบกับความรักและแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาได้พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มีความสามัคคีธรรมกับพระองค์แต่เพราะความดื้อด้านตามใจปรารถนาของตนเองมนุษย์จึงเลือกดำเนินชีวิตอย่างอิสระด้วยเหตุนี้ความสามัคคีธรรมระหว่างเขากับพระเจ้าจึงขาดลงการทำตามใจปรารถนาของมนุษย์นี้แสดงออกโดยการปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและเฉยเมยต่อพระองค์การกระทำเช่นนี้แหละที่พระคริสตธรรมคัมภีร์เรียกว่าบาปพระเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์และมนุษย์เป็นคนบาปจึงเสมือนมีหุบเหวอันลึกและกว้างใหญ่ขวางกั้นระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์แสวงหาวิถีทางที่จะข้ามหุบเหวนี้อยู่เรื่อยมาเพื่อไปสู่พระเจ้าและรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์โดยการอาศัยสติปัญญาและความสามารถของตนเองเช่นบำเพ็ญตนเป็นคนดีมีศีลธรรมและยึดหลักปรัชญาต่างๆหลักความจริงประการที่ 3เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาอันยุ่งยากนี้ได้โดยทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้เพื่อชำระล้างความผิดบาปของมนุษย์โดยพระองค์ท่านจึงจะสามารถรู้และพบกับความรักของพระเจ้าและแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของท่านได้พระเจ้าทรงเชื่อมหุบเหวที่ขวางกั้นระหว่างพระองค์กับมนุษย์โดยการส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ให้ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนเราแล้ววันที่3พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาใหม่ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์นั้นพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์โดยการยอมตายแทนเราการรู้แต่เพียงหลักความจริง3ประการนี้เท่านั้นยังไม่เป็นการเพียงพอเราจำเป็นต้องรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นส่วนตัวแล้วเราจึงจะสามารถรู้และพบกับความรักของพระเจ้ากับแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของเราได้เรารับเอาพระเยซูคริสต์โดยการเชิญพระองค์เป็นส่วนตัวพระเยซูยืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของพระองค์และเปิดใจพระองค์จะเข้ามาในชีวิตของเราวงกลมทั้งสองนี้แสดงให้เห็นถึงชีวิต2แบบชีวิตตามใจตนเองคือตนเองอยู่บนบัลลังก์ชีวิตพระเยซูคริสต์อยู่ภายนอกชีวิตความสนใจต่างๆที่ทำตามใจตนเองก่อให้เกิดการขัดแย้งและความไม่สมหวังอยู่เสมอชีวิตที่พระเยซูคริสต์ครอบครองคือพระเยซูคริสต์ประทับบนบัลลังก์ชีวิตตนเองลงจากบัลลังก์ความสนใจต่างๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าผู้มีความสามารถไม่มีขอบเขตจำกัดมีผลให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับแผนการอันประเสริฐของพระองค์ท่านคิดว่าวงกลมไหนเป็นเหมือนสภาพชีวิตของท่านในขณะนี้แล้วท่านต้องการให้ชีวิตของท่านเป็นวงกลมไหนท่านสามารถรับเอาพระเยซูคริสต์ได้เดี๋ยวนี้โดยการอธิษฐานด้วยความเชื่อการอธิษฐานคือการสนทนากับพระเจ้าโปรดอธิษฐานเดี๋ยวนี้แล้วพระเยซูคริสต์ก็จะเสด็จเข้ามาประทับในชีวิตของท่านพระเจ้าทรงทราบจิตใจของท่านพระองค์มิได้สนพระทัยกับถ้อยคำที่ท่านอธิษฐานนักหากแต่ทรงสนพระทัยในความจริงใจของท่านมากกว่า
ต่อไปนี้คือตัวอย่างคำอธิษฐานด้วยความเชื่อ ซึ่งใครจะแนะนำแก่ท่าน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระเจ้าปรารถนาพระองค์ด้วยสุดใจ ข้าพเจ้าขอเปิดประตูชีวิต ต้อนรับเอาพระองค์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงประทานอภัยโทษความผิดบาปให้แก่ข้าพเจ้า โปรดครอบครองบัลลังก์ชีวิตของข้าพเจ้า และนำให้ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด อาเมน คำอธิษฐานนี้ตรงกับใจปรารถนาของท่านหรือไม่ ถ้าหากตรง โปรดอธิษฐานเดี๋ยวนี้ เมื่อท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อแล้ว พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาประทับในชีวิตของท่านแล้ว ท่านได้รับการอภัยโทษบาปแล้ว และท่านได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว การเป็นสมาชิกคริสตจักรก็สำคัญเพื่อให้ชีวิตคริสเตียนเจริญเติบโตขึ้นถ่านติดไฟรวมกันย่อมให้ความร้อน แต่ถ้าหากแยกถ่านแต่ละก้อนออกจากเตาไฟ ในไม่ช้าถ่านแต่ละก้อนก็จะดับลงทำนองเดียวกันความสัมพันธ์ของท่านและคริสเตียนทั้งหลายที่มีต่อพระเจ้าก็เป็นฉันนั้น ควรไปหาศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านของท่าน ซึ่งเป็นคริสตจักรที่ถวายพระเกียรติแด่พระคริสต์และประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ ถ้าท่านเป็นสมาชิกคริสตจักรก็จะได้รู้จักพระเยซูคริสต์มากขึ้น และจะได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ 굉장히 이거는 오래전에 저희가 만든 겁니다. นี่เป็นคลิปเก่าแล้วนะครับที่เราทำกันมา 30개에 가까운 언어로 여러분들은 무료로 다 다운로드가 가능해서 쓰실 수 แล้ว 있습니다. เราใช้คลิปแบบนี้นะครับสัก 30 ภาษาที่แปลเป็น 30 ภาษานะครับแล้วสามารถดาวน์โหลดได้อย่างฟรีนะครับ 우리는 한번 이렇게 적용을 해봅니다. 때를 얻든지 못 얻든지가 그 사람이 준비가 되어 있든지 안 됐든지. ไม่ว่าจะเป็นมีโอกาสหรือเปล่า หรือไม่มีโอกาส หรือเขาจะตอบสนองด้วยความสนใจหรือไม่ก็ตาม 어떤 사람이 막 예수님을 영접을 했습니다. บางคนรับเชื่อพระเยซูคริสต์ง่ายๆเลย 사실 복음도 잘 모릅니다. ยังไม่รู้ว่าข่าวประเสริฐที่พูดถึงเนี่ยมีความหมายยังไงด้วยซ้ 근데 우리가 전도하라고 얘기를 합니다. ำแต่เราเองพูดถึงเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐ 실제로 예수님을 막 영접했을 때가 가장 전도하기 좋은 때입니다. ในขณะที่กำลังจะมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเนี่ยการนั่นเหมาะสมที่สุดกับการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ 왜 그렇습니까? 그 사람 주위는 온통 안 믿는 사람들입니다. เพราะคนที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยไม่มีใครสักคนที่เชื่อนะ 그리고 그 사람은 마음은 뜨겁습니다. เขาเองอาจจะรู้สึกแค่อบอุ่นอยู่ในหัวใจ 근데 문제는 어떻게 전도할지 모릅니다. และบางครั้งเราไม่รู้ว่าจะประกาศข่าวประเสริฐอย่างไร 그래서 우리가 그들을 위해서 다양한 도구를 만듭니다. เราหาวิธีการนะครับที่สร้างสรรค์เนี่ยเพื่อจะช่วยเขาในการประกาศข่าวประเสริฐ 자기에 걸맞은 도구를 선택해 가지고 전도를 할 수 있게 만드는 것이죠. เราเลือกวิธีการประกาศที่เหมาะสมกับเขานะครับแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐออกไป 자, 한번 타이어로 만든 그 한 방법을 갖다 보여드리겠습니다. เรามาดูด้วยกันว่ามีวิธีนะครับที่เราใช้อยู่นะครับ คุณชอบฟังเพลงไหม เพลงแบบไหนที่คุณชอบฟัง มีแนวเพลงหลายแบบมากมาย แต่ในทุกแนวเพลงมีหัวข้อหนึ่งที่คล้ายคลึงกันทั่วโลกใบนี้ หัวข้อที่ว่าก็คือเรื่องของความรัก บทเพลง หนังสือ หรือภาพยนตร์ สิ่งเหล่านี้ต่างก็พูดถึงเรื่องความรัก แม้ในทุกวันนี้ผู้คนก็ยังคงตามหารักแท้ แต่ในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ ความรักของเราก็ไม่สมบูรณ์แบบเช่นกัน ความรักที่เรามักพบเจอเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว และเป็นเรื่องชั่วคราว แล้วเราจะพบรักแท้ได้ที่ไหน ในพระคัมภีร์ไบเบิลบอกเราว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้ารู้จักคุณแม้แต่ก่อนที่คุณจะเกิดมาเสียอีก พระเจ้ารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักอย่างที่คุณเป็น โดยทางพระเจ้าเราสามารถสัมผัสความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นนิรันดร์ แม้ว่าพระเจ้าจะทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่เราถูกแยกจากพระเจ้า ดังนั้นเราจึงดำเนินชีวิตโดยไม่รู้จักความรักของพระองค์
เราไม่ได้เชื่อวางใจพระเจ้า และไม่ได้คิดว่าเราต้องการพระองค์ พระคัมภีร์สอนเราว่า ความบาปคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการแยกจากและการไม่เชื่อวางใจ ความบาปทำให้เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และเฉยเมยไม่สนใจพระเจ้า ความบาปทำให้เราทำร้ายคนที่เรารักและทำลายความสัมพันธ์นั้นลง ด้วยวิธีแบบนี้ความบาปค่อยๆเริ่มทำลายชีวิตของเรา บางอย่างจำเป็นต้องเปลี่ยน ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะช่วยเราจากใจที่เต็มด้วยบาปของเราได้ เมื่อเราทนทุกข์เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาความบาปของเราได้ พระองค์เองก็ทรงทุกข์ใจไปกับเราเช่นกัน พระคัมภีร์กล่าวว่า ราคาของความบาปคือความตาย พระเจ้าทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาที่โลกนี้ เพื่อที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่แตกสลายของเรากับพระองค์ คือผู้เดียวที่ไม่มีความบาปทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา และจ่ายราคาของความบาปให้กับเรา พระเยซูไม่ได้หยุดอยู่แค่ความตาย พระเยซูทรงชนะความบาป ทรงฟื้นคืนพระชน และทรงปลดปล่อยเราจากอำนาจของความบาป ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นเราจากความรักของพระเจ้าได้ เรื่องราวที่แสนน่าทึ่งนี้จำเป็นต้องมีความเชื่อของคุณ คุณมีทางเลือกว่าจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เปิดใจเชื่อ เรื่องราวเหล่านี้ก็จะผ่านคุณไปโดยที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณ แต่หากคุณเชื่อและอธิษฐานในความจริงนี้ พระเยซูจะเข้ามาในชีวิตของคุณ พระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเรา และจะรักเราตลอดไป พระเยซูกำลังรอคุณอยู่ 이것 또한 마음 놓고 저희 사이트에서 다운해가지고 쓰시면 됩니다. เพียงเราเห็นภาพนี้ใช่ไหมเพียงเปลี่ยนภาษาเข้าไปนี่ครับก็สามารถประกาศข่าวประเสริฐคนจำนวนมากมายได้ 이런 종류의 다양한 도구를 가지고 그들을 돕는 겁니다. เรากำลังสร้างพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้เพื่อจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นที่ไปประกาศข่าวประเสริฐ 준비가 된 사람이건 안 된 사람이건 그들의 상황에 맞도록 쓸 수 있도록 다양한 도구를 개발해서 제공을 합니다. ไม่ว่าจะเป็นคนที่พร้อมหรือไม่พร้อม หรือว่าเป็นคนที่เป็นโอกาสที่เหมาะหรือไม่เหมาะก็ตาม เราหาวิธีการที่จะสามารถประกาศข่าวประเสริฐให้ถึงหัวใจของคนเหล่านั้น 저는 우리 공동체가 우리 믿는 사람들 우리 사역자들이 어떤 걸 하던 간에 바로 우리 공동체는 사랑의 공동체가 되고 보내는 공동체가 되는데 그걸 하기 위해서 지속적으로 질문하는 공동체가 되어야 된다고 생각을 합니다. เราเองนะครับจำเป็นจะต้องตั้งคำถามนะไม่ว่าเราจะเป็นชุมชนแห่งความรักหรือไม่ก็ตามนะครับ 이 주어진 상황 속에서 내가 이것을 어떻게 할 수 있겠는가를 함께 고민하면서 답을 찾아내는 것이죠. คำถามก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อจะสามารถเข้าไปในหัวใจของคนเหล่านั้นได้ 여러분 2020년, 21년을 기억하실 겁니다. พี่น้องคงจะจำได้นะว่าในปี 2019 แล้วก็ปี 2020 นะครับ 코비드19 때문에 만날 수가 없었습니다. มีในปีนั้นโควิดแพร่กระจายเป็นอย่างมากงานพันธกิจหลายอย่างต้องหยุดชะงักไป 각 나라마다 모든 그런 접근법은 달랐지만 한국은 모일 수가 없었습니다. ในแต่ละประเทศอาจจะมีแนวทางที่จะปฏิบัติแตกต่างกันก็ตาม แต่ในประเทศเกาหลีเนี่ยมารวมกันไม่ได้เลย 그런 속에서 질문을 던졌습니다. 과연 여름 수련회는 어떻게 할 것이냐? แล้วสำหรับในกรณีของพวกผมเนี่ยคือแล้วเราจะสามารถจัดกิจกรรมต่างๆ ต่อไปได้ยังไง 단기 선교도 계속적으로 늘고 있는데 단기 선교는 어떻게 할 것이냐 แล้วเราจะ 고민을 ส่ง 했습니다. คนออกไปมิชชั่นทริประยะสั้นเนี่ยจะส่งคนออกไปได้ยังไง 코로나 동안에는 걸 중단할까도 고민했었습니다. ในขณะที่ช่วงโคโรนาไวรัสระบาดเนี่ยเรารู้สึกว่าจะต้องพักก็จริง แต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะสามารถประกาศได้ 그렇지만 우리는 그것을 갖다가 진행하기로 했습니다. 어떻게? 온라인으로 진행하기로 했습니다. เราก็เลยเริ่มต้นการประกาศข่าวประเสริฐและทำภารกิจขององค์ผ่านออนไลน์ 이게 2020년 저희의 여름 수련회 포스터입니다. 바로 로마서 8장 37절을 골라서 의도적으로 넉넉히 이기는 자가 될 것이다라고 하는 그 표현을 가져왔습니다. เราเองก็เลยเริ่มต้นการทำภารกิจออนไลน์ โดยใช้พระธรรมโรมบทที่8ข้อ37บอกว่ายิ่งกว่าผู้พิชิตเนี่ยนะครับ 그래서 우리 회관을 전체를 갖다가
완전히 스크린으로 해가지고 온라인으로 중계를 하기로 แล้ว 했습니다. เราก็ทำภารกิจโดยการประกาศขอโทษนะครับโดยการทำออนไลน์เปิดหน้าของคนนะครับผ่านหน้าจอทีวี 저 뒤에 100명씩 보입니다. ในแต่ละหน้าจอเนี่ยจะมี 100 คน 만 명 이상이 참여하기 때문에 100명씩 거의 1시간마다 돌아가면서 수많은 사람들이 함께하고 있다라고 하는 분위기를 함께 ใน 만들었습니다. แต่ละฉากมี 100 คนใช่ไหมครับและในคนที่มาร่วมในการประกาศออนไลน์นั้นมีถึง 10,000 กว่าคน และในทุกๆฉากก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ 그리고 가상 공간으로 제가 들어가 가지고 거기서 설교를 แล้ว 했습니다. ผมเองก็ไปยืนอยู่และเทศนาประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น 그리고 그 안에 있는 모든 교육은 다 메타버스를 활용해 가지고 우리가 도전을 했습니다. และในขณะที่การสร้างคนเราจะทำยังไงดี เราใช้ Metaverse นะครับคือสร้างบุคลิกพิเศษนะครับทำออกมา 그뿐만이 아닙니다. 단기 선교도 그럼 어떻게 할까 중단하지 않았습니다. ในขณะที่เราส่งคนออกไปเป็นมิชชั่นทริประยะสั้นเนี่ยคิดว่าจะหยุดใช่ไหมไม่ได้หยุดนะครับ 온라인으로 진행을 했습니다. เรากำลังทำภารกิจนั้นผ่านออนไลน์ด้วย 그때 단기 선교에 참여한 사람이 2,000명이 넘었었습니다. คนที่ร่วมในพันธกิจนี้มีถึง 2,000 กว่าคนด้วยกัน 저는 여기서 굉장히 중요한 것을 배웁니다. 쉽지 않았습니다. 그렇지만 우리가 쉽지 않았던 이유는 바로 한 번도 해보지 않은 곳을 들어갔기 때문입니다. เราเองนะครับแน่นอนหัวใจสำคัญของพันธกิจคือไม้กางเขนใช่ไหมแต่สิ่งที่สำคัญก็คือไอ้งานที่เราไม่เคยทำมาก่อนเราจะลองทำดู 근데 돌아보면 뭘 발견한 줄 아십니까? 바로 우리가 그 도전을 선택했기 때문에 우리는 우리의 역량이 커질 수 있는 기회를 경험하게 됐다라고 하는 และ 겁니다. เมื่อเรารับความท้าทายนั้นก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญในองค์กรของเราคือ เราพยายามจะเติบโตยิ่งขึ้น ขยายขอบเขตของเรามากยิ่งขึ้น 그것이 바로 때를 얻든지 못 얻든지 말씀을 전파하라고 하는 말씀의 실천입니다. เพราะนั่นคือไม่ว่าจะมีโอกาส หรือไม่มีโอกาสก็ตาม เรายังทำงานรับใช้พระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐอยู่เรื่อยไป 우리가 몇 년 전부터 이런 질문을 던지기 시작을 했습니다. เราตั้งใจและตั้งคำถามอย่างนี้ขึ้นมา 크리스마스가 주인이 누군지도 모르는 산타클로스가 주인이 되어버리고 루돌프 사슴코가 주인이 되어버린 시대를 어떻게 바꿀 거냐. ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเราตั้งคำถามว่า คนทั่วไปเข้าใจว่าวันคริสต์มาสคือวันเกิดของซานตาคลอสแล้วเราจะทำยังไงเพื่อจะสามารถทำให้คนเหล่านั้นได้เข้าใจความหมายของคริสต์มาสอย่างแท้จริงได้ 그래서 예수님이 주인이 되는 그 크리스마스를 만들어 보자고 도전을 시작을 เราก็ 했습니다. ท้าทายกับพี่น้องของเราว่าเราจะให้คริสต์มาสนี้เป็นวันประสูติหรือวันเกิดของพระเยซูคริสต์เป็นพระเอกจริง ๆ ในงานนี้ 한번 보시기 바랍니다. เราดูด้วยกันนะครับ มีสถานที่พิเศษเกิดขึ้นเพื่อฉลองให้เจ้าของวันคริสต์มาสค่ะ เราอยากสื่อสารคริสต์มาสของพระเยซูในวิธีที่ทันสมัยที่สุดค่ะ จะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่อย่างมีชั้นเชิงใดอย่างไร จากจุดนี้คาเฟ่วันเกิดพระเยซูจึงเปิดขึ้นเป็นปีที่ 3 ในปี 2025 ค่ะ ปีนี้เราขยายงานไปที่โซล ปูซาน และกงจู พร้อมป้ายโฆษณารถบัสในปูซานค่ะ ตั้งแต่ 12 ธันวาคม ถึงคริสต์มาส เราต้อนรับทุกคนด้วยความยินดีค่ะ ท่ามกลางโปสเตอร์ของที่ระลึก และโซนถ่ายรูปสุดชิค ผู้มาเยือนได้สัมผัสพระเยซูในมุมมองใหม่ โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มาเยือนทำให้เรื่องราวของคาเฟ่ถูกส่งต่อไปทั่วโลกค่ะ ยังรู้สึกไม่ค่อยสนิทกับพระเยซูอยู่ไหมคะ คำถามน่ารักนี้ช่วยเปิดใจคนที่ยังรู้สึกแปลกหน้ากับพระองค์ค่ะ แทนการประกาศศาสนาแบบเดิมๆ เราส่งต่อความรักของพระเยซูผ่านบทสนทนาที่อบอุ่นค่ะ เราเรียนรู้ความหมายคริสต์มาสผ่านข้อสอบ และในวันจริงทุกคนก็ร่วมร้องเพลงฉลองวันเกิดพระเยซูอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ ผลลัพธ์นั้นน่าทึ่งมากค่ะ มีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดถึง 12,460 คน และเราได้มีโอกาสแบ่งปันข่าวประเสริฐ และบอกเล่าความหมายของวันคริสต์มาสให้กับคนกว่า 1,500 คนค่ะ กระแสออนไลน์ยิ่งถล่มทลายค่ะ ยอดวิวยังพุ่งถึง 76 ล้านครั้ง สื่อทั้งในและต่างประเทศต่างจับตามองกระแสใหม่นี้ค่ะ คาเฟ่นี้กลายเป็นคริสตจักรที่เข้าถึงง่ายสำหรับผู้ไม่เชื่อ และเปลี่ยนความกลัวในการประกาศให้เป็นความยินดีสำหรับคริสเตียนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำให้เกิดงานเทศกาลแห่งข่าวประเสริฐนี้ค่ะ 여러분 우리는 바로 올바른 질문을 던지고 그 안에서
답을 찾아가는 게 바로 우리라고 저는 생각을 합니다. แน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งคำถามกับพันธกิจที่เราทำอยู่บ่อยครั้งมากน้อยแค่ไหนเราก็จะกระตือรือร้นเท่ากันอย่างนั้น 상황을 있는 그대로 받아들이면서 어쩔 수 없다라고 인정해 버리는 게 우리가 아닙니다. ถ้าเกิดว่าเรายอมแพ้และบอกและอ้างว่าก็สถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ก้าวต่อไป 하나님 우리에게 선한 일을 하실 수 있는 능력 구원을 주셨고 우리 가운데 역사하고 계십니다. และพระเจ้ากำลังทำการภายในเราทั้งหลาย พระองค์ทรงสร้างเราปั้นแต่งเราให้ทำการดีที่พระองค์เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว 바로 그것을 우리가 어떻게 착한 일로 보이게 그들이 느낄 수 있게 만들어야 하느냐 그게 바로 우리한테 달려 있습니다. และนั่นคืองานที่เราต้องทำครับคือการที่เราจะทำสิ่งที่ดีต่างๆออกไปเพื่อคนทั่วไปจะมองเห็นพระเจ้าท่ามกลางเรา 거기에 하나님께서 우리한테 모두에게 주신 하나님의 가장 중요한 특성 바로 창조성이라는 게 더해집니다. เราจะต้องตระหนักเสมอนะครับว่าพระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราทุกคนเป็นผู้สร้างที่พระเจ้าสร้างไว้อย่างดีนะครับ 바로 질문은 우리가 그것을 갖다가 하려고 하는 의도가 있느냐라고 하는 질문일 것입니다. เมื่อพระเจ้าทรงประทานสิ่งนี้กับเราแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยังนั่งอยู่เฉยๆหรือเราจะออกไปเพื่อทำการของพระเจ้ากันแน่ 전 여러분들이 어떤 상황에 있는지 정확히 모릅니다. ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนมีสถานการณ์อย่างไรอยู่ณปัจจุบันนี้ 그리고 서로가 알지라도 상황이 다 다릅니다. ในแต่ละคนแน่นอนครับจะมีสถานการณ์ที่แตกต่างกันอยู่แล้ว 그렇기 때문에 거기에 대한 동일한 답을 우리는 얻을 수 없습니다. แต่สิ่งที่จะไม่ต่างกันเลยครับ 그렇죠? 원칙은 동일합니다. คือเป็นเงื่อนไขเป็นระเบียบอย่างเดียวที่เหมือนกันเลย 어떤 상황이건 어떠한 상황 속에 던져졌던 간에 거기서 우리가 답을 찾아낼 수 있도록 하나님이 도우실 것이라고 하는 พระ 겁니다. เจ้าจะช่วยเราไม่ว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่าหรือมันจะมีโอกาสหรือเปล่าหรือมันจะตรงตามสถานการณ์หรือเปล่าพระเจ้าจะช่วยเราให้สามารถหาวิธีการในการรับมือกับสถานการณ์นั้นได้แน่นอน 결국은 바로 우리의 우선순위가 어디 있느냐라고 하는 것을 지속적으로 기억해야 된다는 ส 것이죠. รุปก็คือว่าเราเองนะครับได้จัดลำดับความสำคัญในชีวิตว่าอะไรที่สำคัญกับเราจริงๆและเราคิดถึงสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอหรือเปล่า 그럴 때 우리는 상황과 분위기의 포로가 되질 않습니다. เพราะฉะนั้นเราจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่ว่าสถานการณ์หรือความเหมาะสมเท่านั้น 하나님을 의지하면서 도전하는 우리 모두가 되기를 간절히 소원합니다. ขอพระเจ้าอวยพรท้าทายชีวิตของเราในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกันครับ 하나님 아버지 감사합니다. เราขอบพระคุณพระบิดาเจ้า 우리를 불러주시고 이 놀라운 일을 할 수 있는 특권을 주시니 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เราเป็นส่วนหนึ่งในพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ 지금 이 순간에도 우리 가운데 역사하심 우리에게 말씀해 주시니 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ตรัสกับเราบอกว่าพระองค์ทรงทำการอยู่ในอดีตและในวันนี้ของเราด้วย 하나님의 가장 놀라운 그 창조성이 우리한테 더해졌음을 우리가 믿습니다. พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงสร้างของพระองค์และเรารู้ว่านั่นคือหลักการสำคัญที่จะนำมารับใช้พระเจ้า 세상은 돈을 벌기 위해서 창조적 파괴를 시도한다고 합니다. พระเจ้าพระองค์ช่วยครับไม่เพียงแค่เราทำการงานต่างๆ เพื่อจะได้ทรัพย์สมบัติหรือเงินทอง 근데 우리는 돈보다 더 귀한 생명을 구하는데 과연 우리가 그렇게 노력을 하고 있는가라는 질문을 던져봅니다. แต่เรากำลังตั้งคำถามว่าเราจะสามารถทำยังไงเพื่อจะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐกับคนเหล่านั้นที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ 주님 ข้าแต่พระบิดาเจ้า 죄송합니다. พระองค์เจ้าการลูกขอพระ 우리가 องค์ทรงยกโทษให้แก่เราด้วย 우리가 늘 부족합니다. บางครั้งเรารู้สึกว่าเราขาดแคลน 더 노력할 수 있고 성령님을 붙잡고 도전하는 우리 모두가 되게 하여 주시길 ขอ 소원합니다. พระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่เราที่เราจะกล้าหาญที่เราจะได้มีความท้าทายที่จะออกไปทำการของพระอง 여기 ค์ 우리 함께 모인 우리 한 분 한 분들을 주님의 상황을 아시오니 주님께서 가장 적절한 답을 주시기를 소원합니다. ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนำคำตอบมาถึงพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายในที่นี่ตามสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญตามปัญหาที่เขากำลังต่อสู้อยู่ 무엇보다 상황의 포로가 되지 않게 하여 주시옵소서. ขอพระเจ้าอย่าให้เราตัดสินหรือตอบสนองเพียงแค่ตามสถานการณ์เท่านั้น 어려움 속에 붙잡혀서 ใน 새로운 것을 시도 못하는 것을 거부하게 하여 ขอ 주시옵소서. พระเจ้าทรงโปรดอวยพรแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากให้เราพึ่งพายึดมั่นน้ำพระทัยพระเจ้าให้มัน 우리 모두가 바로 어디에 우선순위가 있는가를 다시 한번 분명히 알 수 있게 ขอ 도와주시옵소서. พระเจ้าโปรดเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ให้เรารู้ว่าเราควรจะจัดลำดับสำคัญอย่างไรในงานการที่พระเจ้ามอบให้กับเรานั้น
감사합니다. 주님을 찬양합니다. เราขอสรรเสริญและยกย่องพระองค์ 이 모든 기도 살아계시고 역사하시고 지금도 우리 가운데 말씀하고 계시는 예수 그리스도 이름으로 간절히 기도합니다. ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงทำการในอดีตและแม้กระทั่งในวันนี้ในท่ามกลางเราทั้งหลายอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. ให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระองค์นะครับผมขอบคุณมากนะครับ